ก็ชื่อนุ่นนะคะแล้วก็ตอนนี้เรียนอยู่ Management of Information System and Digital Innovation หรือเรียกสั้นๆว่า MISTI มันมีหลายคอร์สใช่ไหมคะก็จะมีตัวย่อของมันอันนี้ชื่อยาวมากก็เลยเรียกว่า MISTI ก็คอร์สนี้ก็จะเรียนเน้นไปแนวการ Management Information System แล้วก็พวก Digital Innovation Product อะค่ะก็จะเป็นการให้สกิลของการเป็นProject Manager เป็นหลักแล้วก็ให้เรียนรู้ว่าพวก Digital กับ Information System ทำงานยังไงเพื่อที่ถ้าเราไป manage แล้วเราจะได้ manage ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะก็ถ้าวิชาหลักๆก็จะเป็นแนว management พวก digital information หรือ digital innovation แล้วก็จะมีได้เรียน business analytics ด้วยแล้วก็มีเรียน human centered AI ด้วยค่ะก็ถ้าเป็นวิชานี้อาจารย์ก็พูดแต่แรกเลยค่ะว่าไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานมาก่อนเพราะอาจารย์เขาเริ่มสอนใหม่ทั้งหมดทั้งเรื่องการดู business problem การใช้โปรแกรมภาษา R ก็คือสอนตั้งแต่แบบเบสิกอย่างเราก็ไม่ได้มีความรู้ด้านนี้มาก่อนก็มาเริ่มเรียนใหม่ก็ยังผ่านมาได้ก็เลยคิดว่าทุกคนที่สนใจก็เปิดใจแล้วก็ลองมาเรียนได้ค่ะก็วิชานี้จะเป็นวิชา optional ของคอร์สเราก็จะเป็นวิชาที่เราจะทำยังไงกับพวก Data ที่มันยุ่งเหยิงเพื่อที่จะนำเสนอหรือสร้าง storytelling ให้กับ Data ให้คนที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนได้รู้ข้อมูลจาก Data นั้นเป็นภาพค่ะไม่ได้แบบเป็นเชิงทำสถิติเป็นสแตทอะไรขนาดนั้นก็จะเป็นการสร้างภาพจากข้อมูลมากกว่าวิชานี้ก็จะเรียนโดยใช้เครื่องมือซึ่งเป็น Power BI จริงๆเครื่องมือสร้าง Data Visualize เนี่ยมันมีเยอะแต่ว่าถ้าที่ Lead เนี่ยก็จะสอนใช้ Power BI ค่ะซึ่งถ้าใครทำงานอยู่แล้วก็จะรู้ว่าหน่วยงานต่างๆก็จะใช้ Power BI ในการ Visualize Data เป็นหลักก็ถือว่าเป็นสกิลที่เรียนแล้วติดตัวไปก็ถ้าในคอร์สนี้ optional module ที่คิดว่าน่าสนใจก็จะเป็น enterprise lab ค่ะก็จะให้นักเรียนที่โรงเรียน optional module เนี้ยได้ทำโปรเจกต์ให้กับกระทรวงกลาโหมของประเทศอังกฤษค่ะก็คือเข้าไปพูดคุยสัมภาษณ์แล้วก็ทำโปรเจกต์กับทหารจริงๆซึ่งเป็นแบบทหารของประเทศอังกฤษจริงๆได้มีไปออนไซต์ในค่ายทหารอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะที่เห็นเพื่อนไปก็ถ้าเป็นวิชาไฮไลท์ของวิชานี้ค่ะก็จะเป็น AI ด้วยความที่มันเป็นเทรนด์ในปัจจุบันด้วยเพื่อนหลายคนก็มาจากอุตสาหกรรมที่เป็นด้านเทคอะไรเงี้ย AI ก็เข้ามาก็เลยคิดว่าวิชาเนี้ยค่ะชื่อวิชาว่า Human Centered AI ใช่ไหมไม่ได้เรียนการใช้ AI แต่ว่าเรียนว่าเราจะยังใช้ AI แต่เราก็ยังเป็น Human ได้ยังไงก็จะเป็นแนวปรัชญาแนวจิตวิทยามากกว่าการเน้น coding AI อะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเป็นคอร์สของเราอะค่ะในแต่ละวิชาก็จะมีการเชิญเกสที่ทำงานในบริษัทดังๆเช่น AWS อะไรอย่างเงี้ยมาให้พูดถึงประสบการณ์จริงๆของการทำงานในฟิลที่เราเรียนอยู่หรือว่าหลังจากจบคอร์สนี้ไปเราไปสามารถไปทำงานแบบเขาได้นะคะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ฟังสปีกเกอร์ที่เขาทำงานในบริษัทดังๆด้วยก็ถ้าในห้องเรียนค่ะก็สนุกอาจารย์ค่อนข้างใส่ใจเด็กก็คือเขาจะถามตลอดว่ามีอะไรจะถามไหมมีอะไรสงสัยไหมสามารถยกมือถามได้ตลอดแล้วก็นอกจากคลาสเลคเชอร์ที่เรายังทำได้ตลอดแล้วเราก็ยังมีคลาสเซมินาร์ที่เป็นคลาสเล็กที่เป็นการเรียนแบบเวิร์กช็อปหรือว่าทำงานกลุ่มนะคะอาจารย์เขาก็จะเดินตลอดว่าใครติดปัญหาอะไรทำอะไรได้ไหมหรือว่าถ้าใครอายในห้องก็สามารถเมลไปถามอาจารย์ส่วนตัวได้ก็เลยคิดว่าแบบการสอนในห้องเรียนที่นี่ก็คืออาจารย์ซัพพอร์ตเต็มที่อยู่แล้วก็ฝากถึงน้องๆที่สนใจนะคะก็คือเปิดใจแล้วก็ถ้าอยากมาก็มาเลยนอกจากที่เราจะได้ความรู้จากการเรียนแล้วเรายังได้ประสบการณ์การใช้ชีวิตในต่างแดนด้วยแล้วก็อย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมค่ะทั้งกายและใจและที่สำคัญถ้าเรามีตัวช่วยที่ดีเช่นพี่ๆ Hand On ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระในจุดเริ่มต้นหรือไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นค่ะระหว่างที่มาเรียนก็ยังมีอะไรถ้าอยากปรึกษาอะไรกับพี่ๆ Hand On ก็ได้เพราะพี่เขาก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์เรียนต่างประเทศมาก่อนเหมือนกันเป็นตัวช่วยที่ดีอีกอย่างหนึ่งช่วยเสริมกำลังในการที่เราจะมาเรียนต่างประเทศค่ะ